นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งกับการ reaction นะผมวันนี้อยู่กับพี่แฮมนะครับกับการทำซีรีส์เรื่องเฟื่องนครนะครับผม EP ที่10แล้วนะครับผมเหลืออีก3ตอนสุดท้ายเนาะ EP ที่แล้วเนี่ยก็คือว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้นว่ามีคนตั้งใจจะ blackmail นะครับผมเป็นแฟนเก่าของตัวเฟื่องนครนั่นเองนะฮะแล้วก็ไปโคซีเอียกันนักข่าวนะครับผมแล้วก็จะปล่อยคลิปหลุดที่เคยถ่ายกันไว้ตอนเด็กนะครับผมซึ่งอาจจะส่งผลร้ายต่อเฟื่องนครโดยตรงเลยเพราะตอนนี้เฟื่องนครกำลังโกหกทุกคนด้วยว่าตัวเองไม่ได้บอกว่าชอบผู้ชายหรือชอบผู้หญิงนะครับผมซึ่งเป็นประเด็นที่ทางนักข่าวกำลังจี้ประเด็นนี้อยู่รวมถึงว่ามีฉากที่เหมือนกับว่าตัวเองไปช่วยนะครับผมตัวน้องนะครับผมกรมท่าที่ผับด้วยทำให้คนเข้าใจผิดไปใหญ่ว่าตกลงในเฟื่องนครมีแฟนเป็นกรมท่าหรือเปล่าซึ่งปฏิเสธข่าวนี้ไปแล้วนะครับผมแต่ตอนนี้ความจริงมันกำลังรุมเร้าแล้วก็อิลุงตุงนังกันไปหมดเลยดูสิว่าเหตุการณ์ต่อไปนี้จะเป็นยังไงต่อนะครับผมแล้วก็จะแก้ปัญหายังไงกับตัวละครอย่างเฟื่องนครโอเควันนี้เสียงพี่แฮมจะดูเปล่งๆนิดนึงนะครับผมเนื่องจากพี่แฮมเนี่ยตอนนี้เป็นโควิดอยู่นะครับเพราะฉะนั้นจะขอใช้เสียงโทนประมาณนี้เนาะเพราะโทนมากกว่านี้เดี๋ยวจะใช้เสียงเยอะเกินไปเดี๋ยวจะไม่เจ็บคอมากขึ้นแล้วก็กลัวจะแบบว่าเดี๋ยวไวรัสมันจะเข้าในหูเข้าจมูกอย่างเงี้ยครับผมกลัวจะไม่ได้กลิ่นนะครับผมก็พยายามจะคุมเสียงให้อยู่แค่นี้แล้วก็ให้ไวรัสอยู่แค่ในช่วงคอพอที่จะได้รักษาได้ง่ายๆนะฮะโอเคครับเดี๋ยวมาต่อกับ EP ที่10ดีกว่ากับเฟื่องนครนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณก่อนนะครับผมทางStar Hunter Entertainment แล้วก็ทางไอชีอีที่อนุญาต reaction ได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับเฟื่องนคร EP ที่10ครับไปเลยโอเคนะทำไมเขาต้องด่าพ่อแม่แต่ผมฉาก ด้วย EP ก่อนน่าสงสารมากเลยเนาะผมถูกผู้ใหญ่ขอมาครับสงสารน้องให้แก้มากข่าวว่าไม่ได้คบกับน้องครับน้องเฟื่องชอบผู้หญิงค่ะจบนะคะแล้วน้องเฟื่องรู้จักคนที่สรุปไหมคะ สรุปพี่โอนเงินที่เหลือไปให้แล้วนะแล้วคลิปเฟื่องนครล่ะหลังจากที่พี่เฟื่องบอกเรื่องที่เคยถ่ายคลิปลับกับแฟนเก่าบรรยากาศก็ยิ่งตึงเครียดมากยิ่งขึ้นทุกคนช่วยกันคิดหาทางแก้ปัญหาเอาข่าวอื่นมากลบดีไหมคะคู่นั้นเพิ่งหย่ากันด้วยอย่าเอาคนอื่นมาเกี่ยวข้องพอเรื่องนี้เอาไว้ก่อนจบเรื่องเฟื่องเราค่อยมาเคลียร์ต่อลักพาตัวไอเวรนั่นเลยไหมเอามันไปปล่อยในป่าให้มันอยู่กับลิงอุรังอุตังเลย น
อย่าคาดหวังในตัวน้อง ฮะ ผมต้องตอบด้วยเหรอครับ ใช่สิ งั้น เราไปกินข้าวกันไหมครับ เผื่อพอกินข้าวเสร็จแล้วล่ะ จะได้คิดออก ไอ้เฟื่องว่าไง ผมคิดว่า ทุกคนน่าจะเดาได้ ว่าคนอย่างเฟื่องนครจะตัดสินใจแก้ปัญหาด้วยวิธีไหน เดาไม่ได้ ช่วยบอกด้วย ใช่ครับ พี่เฟื่องจะแก้ปัญหาด้วยการพูดความ แถ จริ ล ง งข่าวใช่ไหม จะบ้าหรือเฟื่อง เฟื่องจะพูดความจริงไม่ได้นะ ตอนเนี้ยสังคมไทยยังไม่เปิดรับ ถึงแม้ว่าเฟื่องจะถูกจิ้นกับกอก็ตาม อย่าลืมนะ ว่าภาพลักษณ์ของเฟื่องคือผู้ชายแท้ ถ้าน้องเฟื่องคอนเฟิร์มว่าชอบผู้ชาย งานไม่เหลือแน่ แต่ถ้าเราแถเนี่ย ทุกคนก็จะตามมาด่าเรื่องที่เราโกหกนะครับพี่แซน แต่จริงๆสังค สู้ ม พูด ไทย ความจริง ไม่เปิด ไปเลย รับ ดีกว่า จริงๆนะ ปัญหามันจบกว่าครับ เฮียหนับหนุนเจแซน เอาสื่อทุกสำนัก มีมาให้หมดเลยออนไลน์ทีวีอะไรมาให้หมด ถ้าเกิดว่าใช้เงินบริษัทไม่ได้ ใช้เงินกอก็ได้ เดี๋ยวเฮียช่วยเองเต็มที่สู้ๆนะ คือมันเหมือนจะได้ สมรสเท่า ใช่ เทียม ครับ มีแต่มันเหมือนแบบ มันจบเร็วกว่าที่คิดจริง อีกนิดนึงอ่ะ ๆ แต่ไม่ใช่แค่ปัญหานะ ที่จบ ภูมิใจนำเหนอสุดๆ เฟรนชิพพี่กุ้งทำเองค่ะ น่ารักมากครับ แม่ว่าเราน่าจะมีขนมมาให้แฟนคลับหน่อยไหมลูก ดีเลยค่ะ งานนี้ขอทุ่มสุดตัวหักเงินหนูไปเลยนะไหม ไม่ต้องอยากลูกเขยฉันเปย์เอง ลูกเขยฉัน ร้อยพูดคำนี้แหละค่ะ ใครคือสรุต พี่กุ้งไม่ไปหาแม่หรอครับ ไม่รีบ นี่แฮชแท็กสรุตเป็นใคร ติดเทรนด์ตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงตอนนี้ พี่ต้องรู้ รู้ตัวไหมว่าพิรุธอะพิรุธมากๆ ยิ่งยิ้มอย่างนี้ยิ่งพิรุธนี่ ถ้าลำบากใจเนี่ย พูดเป็นภาษาลูก็ได้ ภาษาลู คืออะไรอะครับ โอ้ยวัยรุ่นจริงปะเนี่ย ใครเอาอีกแล้วนะ เดี๋ยวผมขอรับโทรศัพท์ก่อนนะครับ ทำได้อย่างงี้สิพิรุธอย่างเงี้ยใช่ชัวร์ ฮัลโหล ว่าไงหยี ฮัลโหล กูส่งคลิปเข้ามาในแชท ทำไมไม่อ่าน ตกลงส่งคลิปอะไรมา ก็คลิปที่นักข่าวสัมภาษณ์เทียกอเมื่อช่วงเช้าอะโคตรเท่ งั้นเดี๋ยวกูไปดูแป๊บ เรื่องของน้องเฟื่อง น้องกอพอจะมีอะไรบอกเราบ้างได้ไหมคะ ว่าตกลงแล้วน้องเฟื่องโกหกใช่ไหมที่ชอบผู้หญิง แล้วคนที่ชื่อสรุตเป็นใครอะคะ ผมไม่อยากพูดอะไรก่อนเจ้าตัว ไว้รอฟังจากปากเฟื่องเองดีกว่านะครับ เดี๋ยวเฟื่องจะแถลงข่าวเร็วๆนี้ แต่แสดงว่าน้องกอรู้คำตอบของน้องเฟื่องดีอยู่แล้วปะคะ ใช่ครับ ผมรู้ทุกเรื่องของเฟื่อง แล้วเฟื่องก็รู้ทุกเรื่องของผมเหมือนกัน และถ้าผมมีอะไรอยากบอกเฟื่อง ผมอยากบอกว่า ผมรักเฟื่องครับ ในวันที่พ่อผมตาย และในวันที่ผมสูญเสียผู้หญิงที่ผมรักที่สุดในชีวิตไป เฟื่องเป็นคนเดียวที่อยู่ข้างผมครับ ต่อจากนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ผมจะปกป้องเขา ถ้าใครคิดจะทำอะไรเขา ผมบอกไว้เลย ผมไม่ยอมแน่แค่นี้ใช่ไหมครับ ใครๆก็ต่างพากันทำอะไรเพื่อพี่เฟื่อง แล้วเราล่ะ แล้วผมล่ะทำอะไรอยู่ พี่เฟื่องครับ มานั่งทำอะไรคนเดียวตรงนี้ ฮาดา ผมทำแตงโมปลาแห้งมาให้ นี่ตัวแตงโมอ่ะ ผมปอกเองเลยนะ คว้านเองด้วย
ตัวน้ำตาลอ่ะ ก็ทำเอง แม่ผมสอน หรือแม่ทำให้ กรมรู้ตัวไหมว่าที่กรมทำมาให้พี่เนี่ยน่ารักมากเลยนะ ผมแยกตัวน้ำตาลมาให้ด้วยนะครับ พี่จะได้ควบคุมปริมาณน้ำตาลได้ เนี่ยเหรอ ครับ พี่เฟื่องครับ ไม่เยอะไปหรอครับ อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวพี่ค่อยไปออกกำลังกายเอาอะแล้วนี่น้ำอะไรเนี่ย อันนี้น้ำแตงโมปั่นครับ พอดีแตงโมมันเหลือ แม่เลยปั่นให้ พี่อยากกินหรอครับ เดี๋ยวผมไปบอกแม่ให้ ไม่ต้องกินกับกรมก็ได้นี่ แบ่งกันไง แต่ของผมมันสูตรหวาน120เลยนะครับ โอ้ยวันนี้ผลเราะอังไม่ได้ด้วย เจ็บคอ อืม พี่เครียดเหรอครับ คนที่มีวินัยในการดูแลตัวเองอย่างพี่อะยอมกินน้ำตาลเยอะขนาดนี้พี่เครียดใช่ไหมครับ ก็นิดหน่อยอะ งั้นไม่แถลงข่าวไหมล่ะ บอกแม่อ้อยว่าเลื่อนไปก่อน คือจริงๆพี่ก็ไม่ได้เครียดเรื่องที่จะแถลงข่าวนะ พี่แค่เป็นกังวลว่า พี่ไม่รู้จะบอกแม่พี่ยังไงอะ แม่เหรอครับ พรุ่งนี้พี่มีนัดทานข้าวกับคุณแม่นะกะว่าจะบอกเรื่องที่จะแถลงข่าวให้คุณแม่รู้ กลมว่าแม่พี่จะเป็นยังไง ถ้าแม่รู้ว่าพี่กำลังจะประกาศให้โลกใบนี้รู้ว่าพี่ชอบผู้ชายอะนะ พี่ยังคิดไม่ตกเลยว่า คุณแม่จะรู้สึกยังไงอะแต่จะให้คุณแม่ไปรู้จากข่าวทีหลัง พี่ก็ไม่รู้ว่าแบบไหน มันจะออกมาดีที่สุดอะ ถ้าที่บ้านโอเคนะ ทุกอย่างมันไปคล่องเลยอะ พี่เฟื่องครับ คุณแม่ต้องเข้าใจพี่เฟื่องแน่หึ หอมฟอดใหญ่ ทุกทีพี่เฟื่องจะใช้พลังบวกในการแก้ปัญหา แต่กับคุณแม่พี่เฟื่องคงใช้พลังบวกด้วยมาทั้งชีวิต จนพลังของเขาอ่อนแรง ผมว่า ผมรู้แล้วแหละ ว่าผมจะทำอะไรได้เพื่อพี่เฟื่อง เรียบร้อยนะคะ ยังไงก็ดื่มน้ำเยอะๆ แล้วก็ แม่เป็นหมอด้วย กินยาให้ตรงเวลานะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ พี่ว่าพี่จะบอกแม่ เรื่องที่พี่ได้ขึ้นเป็นคณบดีก่อน พอคุณแม่อารมณ์ดีแล้วค่อยพูดเรื่องของเฟือง สวัสดีครับ สวัสดีจ้ะ เดินไม่พาหลานมาด้วยเหรอ อ๋อ เด็กๆเขาไปเที่ยวต่างจังหวัดกับคุณแม่เขาครับ อ๋อ คุณแม่ทานก่อนนะครับ แม่ครับ พรุ่งนี้ผมจะแถลงข่าวครับ เอ้า ผมไม่อยากให้เอาความสำเร็จของพี่มาช่วยผม มันไม่แฟร์ คุณแม่ครับ ตอนนี้ผมมีปัญหานิดหน่อย ผมไม่อยากจะโกหกครับ ผมคิดว่าถ้าโกหกเรื่องมันจะยิ่งบานปลาย ผมคิด
คิดว่าการพูดความจริงอ่ะคือสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ ผมจะแถลงข่าวครับ บอกความจริงกับทุกคน ว่าผมเป็นเกย์ ผมว่าที่เฟื่องพูดก็ถูกนะครับ โกหกไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้น ใช่ แม่เห็นด้วย กลุ่มไปพูดอะไรกับ แม่ว่าไง แม่ นะ มา คุณแม่ครับ เย็นนี้พี่เฟื่องจะมาคุยกับคุณแม่เรื่องแถลงข่าววันพรุ่งนี้ ว่าพี่เฟื่องเขามีรสนิยมทางเพศแบบไหน มันเป็นปัญหาระดับชาติมากเลยหรือไง ถึงกับต้องแถลง ใช่ไหมครับคุณแม่ ผมก็คิดเหมือนกันเลยถ้าเหมือนกับว่าถ้าคนทั้งประเทศรู้ว่าพี่เฟื่องมีรสนิยมทางเพศแบบไหนอะเศรษฐกิจจะดีขึ้นฝุ่น PM จะหายไปงี้ ตกลงต้องการอะไร คุณแม่ครับ พี่เฟื่องเขาเคยบอกผมว่า ที่เขาใช้ชีวิตอยู่ในสังคมแบบนี้ได้ ก็เพราะว่าเขาใช้พลังบวก แต่ตอนนี้พลังบวกของพี่เฟื่องกำลังจะหมด แล้วคนเดียวที่จะทำให้พลังบวกของเขากลับมาเป็นเหมือนเดิม ก็คือ คุณแม่นะครับเพราะคุณแม่ คือคนที่พี่เฟื่องแคร์มากที่สุด คุณแม่ครับ ถ้าคุณแม่อยู่ข้างพี่เฟื่อง เข้าใจพี่เฟื่อง ผมเชื่อว่า พลังบวกของพี่เฟื่องอ่ะ จะกลับมาเหมือนเดิมแน่นอนนะครับ นี่จะไม่สั่งอะไรแล้วใช่ไหม ลงมือกินสิ คุณแม่เป็นโดนตัวไหนมาเนี่ย นี่เฟื่อง วันหลังพาแฟนเรามาด้วยสิ ครับแม่ ผมจะรีบไปชวนน้องเลยนะครับ อ้าว ทานกันเลย อ้าว กินสิ แม่ครับ งั้นรีบทานนะครับ ไปแม่เลย อ้าว ไม่ต้องแย่งกัน แหม แม่เอาของผมไป อย่างเงี้ยเอา อยาก ใจ ไปกิน ใช่ ติ่ ไห ม ม ซำอ่ะ แต่เป็นโควิดเซ็ง คุยกับแม่เป็นไงบ้างครับ ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ คุณแม่เข้าใจพี่ เห็นด้วยกับพี่ง่ายมาก หรอครับ ดีจังเลยนะ ทีนี้ก็ไม่เครียดแล้วใช่ไหมครับ หายแล้ว นี่คุณแม่ยังบอกด้วยนะว่า ให้ชวนกลมไปกินข้าวด้วยกันอ่ะ เอาซะพี่กับพี่เลอนี่ยืนงงกันเลยอ่ะ ไม่รู้ว่าคุณแม่เป็นอะไรนะ ถึงเปลี่ยนไปได้มากขนาดเนี้ย พ่อกลมค่ะ ฉันชอบความเพื่อนเฉล วัน ย เนี้ย มาก กลมไปคุยเปิดใจกับคุณแม่พี่เฟื่องค่ะ แล้วพวกเราเนี่ยก็ถ่ายคลิปมาเป็นหลักฐานให้พี่เฟื่องดูด้วยครับ คุณแม่ครับ เย็นนี้พี่เฟื่องจะมาคุยกับคุณแม่เรื่องแถลงข่าววันพรุ่งนี้ กลายเป็นรู้สึกแย่เพราะไม่ใช่เป็นตัวเขาเองได้บอกคนแรก พี่เฟื่อง ผมไม่ได้ตั้งใจโกหกพี่นะ กลม ไปคุยกันในบ้านพี่ ขอตัวนะครับ กลมพี่เฟื่อง โกรธผมหรือเปล่า ทีเนี้ยรู้แล้วใช่ไหมว่าพี่โกรธหรือเปล่า ดูแล้วครับ ไม่รู้ขออีกได้ไหม แล้วนี่ทำไมกรมถึงไปคุยกับแม่พี่ล่ะ ผมรู้สึกผิดอะครับ
รู้สึกผิดเรื่องอะไร เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นน่ะ ก็เป็นเพราะว่าวันนั้นผมเมา กรมฟังนะ เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นน่ะมันเกิดจากหลายองค์ประกอบ การที่กรมเมาอ่ะก็มีส่วนทำให้มันเป็นข่าวนะ แต่เป็นส่วนที่เล็กมากๆถ้ากรมเมาอยู่ที่ร้านนั้นคนเดียวอ่ะมันก็ไม่เป็นข่าวถูกไหมแต่มันผิดที่พี่ออกไปรับกรมไงกรมเห็นไหมว่าคนที่ผิดจริงๆเนี่ยคือพี่นะแล้วมันยิ่งผิดที่นักข่าวเนี่ยอยากจะเล่นข่าวพี่ผิดที่แฟนคลับและเพจแอนตี้อ่ะอยากจะทำให้เรื่องนี้มันดูรุนแรงแล้วมันก็ผิดที่สรุปยอมขายพี่กรมเห็นแล้วใช่ไหมว่ามันเกิดจากหลายอย่างรวมกันนะดังนั้นกรมไม่ต้องโทษตัวเองหรือรู้สึกผิดอยู่คนเดียวนะคนมองโลกแง่บวกมานะถ้ามองโลกแง่ลบเขาจะมองว่าจริงๆแล้วอะกรมเป็นคนผิดคนเดียวนะเพราะถ้าเขาไม่เป็นคนเมาเขาพี่ก็ไม่ต้องมารับเขา ครับ ก็ได้ครับ ผมอะจะเลิกโทษตัวเอง แต่จะเป็นกำลังใจให้พี่ ผมอะจะคอยซัพพอร์ตพี่ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ อย่างเงี้ยสิถึงจะสมกับเป็นแฟนพี่เฟื่องหน่อยไหนมาให้พี่ให้รางวัลได้หรอนี่ถ้าแหล่งข่าวลูกจะใช้แรงเยอะรางวัลไว้ให้หลังที่แถลงข่าวจบ เรื่องที่เคยโกหกไม่ได้เป็นเกย์เนี่ยน้องเฟื่องอยากจะขอโทษไหมครับผมต้องขอโทษจริงๆเหรอไอความคิดที่ว่าเพศที่3เป็นตัวประหลาดที่เป็นแล้วจะต้องมานั่งขอโทษเนี่ยเป็นความคิดที่โคตรล้าหลังเลยผมว่าสังคมเราควรผ่านจุดนี้ไปได้แล้วยังไม่ต้องถามผมยังพูดไม่จบมาวันนี้มาฟังผมพูดไม่ใช่เหรอแล้วฟังให้ดีๆด้วยนะพวกมึงเป็นอะไรมากไหมถึงต้องมายุ่งกับชีวิตกูทำไมพูดแบบเนี้ยเฮ้ยทำไมพูดแบบเนี้ยโอ้แย่เลยแม่ง ทำไมเป็นคนแบบเนี้ยทำไมเป็นคนแบบเนี้ย โอ้แฟนผม ไม่เป็นไรนะครับนี่เดี๋ยวนะอยู่ๆมาเรียกกันแบบนี้นี่พี่ไปไม่เป็นเลยนะเนี่ย ผมรู้ว่าบ่ายนี้พี่คงจะหนักผมอยากให้กำลังใจพี่ใช่พี่ว่ามันต้องหนักมากแน่ๆเลยงั้น หนักเท่าเมื่อคืนหรือเปล่า พี่ถือโอกาสนี้ขออะไรเราอย่างได้ไหมตอนกรมกลับไปอเมริกากรมต้องรีบกลับมาหาพี่นะห้ามไปอยู่ยาวเข้าใจไหมยังจะมาถามอีกก็รู้คำตอบอยู่แล้วนี่งานเงินไม่ต้องทำกันพี่รีบไปเตรียมตัวเถอะครับวันนี้สู้ๆนะเป็นคนที่ขับรถเปิดประทุนในกรุงเทพได้อย่างไรมาแล้วหรอครับเหงื่อไม่แตกน่าจะมาแล้วนะลูกนะได้ข่าวว่าอากาศ44เฮ้ยได้ยังวะแล้วมึงใกล้ได้แล้วพี่เร็วๆหน่อยดิฮัลโหลครับพี่ซีคลิปได้หรือยังเนี่ยใกล้ได้แล้วครับผม
แป๊บนึงนะครับ เพื่อนผมมันเพิ่งกลับสนามบิน มันดีเลย์นิดนึง เดี๋ยวต้องโดนคลิปแบบว่าภาพหลุดทำลายแน่นอน สวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มได้เลยครับ สรุปจริงไหมน้องเฟื่อง รู้จักกับคนที่โพสต์จริงไหมคะ เขาคือแฟนเก่าของน้องเฟื่องจริงใช่ไหมคะ ผมคงต้องตอบตามตรงนะครับ ว่าข่าวที่ถูกนำเสนอทั้งหมด เป็นเรื่องจริง ผมชอบผู้ชายครับ แซ่บ ไม่น่าเชื่ออ่ะ ไม่น่าเชื่อ นะ ผมเคยคบกับเพื่อนสมัยมัธยมจริง ๆ ส่วนผู้ติดตามที่ผมขอให้เขามาช่วยงานนั้น ผมไม่ได้โกหกนะครับ เขามาช่วยงานผมจริง ๆ แล้วเราก็คบกัน แต่ผมไม่อยากให้พวกคุณไปตามสืบเรื่องของเขานะครับ เพราะเขาไม่ใช่บุคคลสาธารณะ ทำไมถึงตัดสินใจออกมาพูดความจริงอะคะ ผมคิดว่าปฏิเสธไปก็คงไม่มีอะไรดีขึ้นมานะครับ ยังไงทุกคนก็เชื่อว่าข่าวที่ออกมาเป็นเรื่องจริง แล้วทุกคนก็จะตามมาคาดคั้นผม ตามสืบกันจนได้ สู้ฟังความจริงจากปากผมไปเลยดีกว่า ผมหวังว่างานแถลงข่าวในวันนี้ จะทำให้ทุกคนพอใจนะครับ ผมให้ทุกอย่างไปแล้ว และจะไม่ขออะไรไปมากกว่านี้อีก ผมขอแค่อย่ายุ่งกับแฟนผม กับครอบครัวผม ผมขอแค่นั้นครับ แถลงวันนี้คือเป็นการขอโทษใช่ไหมครับ ผมขอโทษในกรณีที่ผมและคนใกล้ตัวผม ออกมาโกหกว่าผมไม่ได้ชอบผู้ชายครับ ผมขอโทษแทนกลุ่มแฟนคลับ ที่ออกตัวปกป้องผม ขอโทษที่ต้องทำให้เสียหน้านะครับ แต่ผมไม่ขอโทษ เรื่องที่ผมชอบผู้ชายครับ ทำไมล่ะครับ คุณเคยขอโทษใครเพราะเป็นผู้ชายแท้ๆไหมล่ะครับ เฮ้ย กูได้แล้ว แล้วคนที่ชื่อสรุตล่ะคะ เขาเป็นใครเหรอคะ สรุตคือเพื่อนมัธยมที่ผมเคยคบครับ เขาคือรักครั้งแรกของผม ถ้าเขาดูไลฟ์นี้อยู่ ผมอยากจะขอบคุณเขาครับ ช่วงวัยรุ่นเนี่ย เป็นช่วงที่เราสับสนกับชีวิตมาก ทั้งเรื่องเรียน เรื่องครอบครัว และก็เรื่องอนาคต ตัวเองก็เป็นคนอัดคลิปทั้ง แต่ ที่ไม่ ผม ที่ ผ่า ต้ น อง ช่ว กาง ร เว เล ลาย ที่ นะ ยากลำบากเหล่านั้นได้ เพราะผมมีเขาครับ โอ้พูดดี เฟื่องเตะบอลเพื่อนกูหน่อยดิ ผมไม่รู้ว่าตอนนี้เขาทำอะไรอยู่ แต่ผมอยากจะบอกเขาว่า ขอบคุณมากนะ ขอบคุณมากจริง แล้วมันเกี่ยวอะไรกับการเรียนไม่ติดเหรอคะ ๆ เราตัดสินใจเลิกคบกัน ตอนที่ผมสอบเข้ามหาวิทยาลัยนะครับ คงเป็นความผิดของผมเอง ที่ผมควบคุมความรู้สึกตัวเองไม่ได้ คุณเคยทำผิดกับเขาแล้วครั้งหนึ่งด้วยนะแล้วก็สอบไม่ติด อุ๊ย แล้วอย่างเงี้ยน้องเฟื่องไม่โกรธเหรอคะ ยัง ที่ จะ ส มา รุตเนี่ย ทำร้ายเขาอีก เอาข่าวน้องเฟื่องเนี่ย มาพูดมาบอกกับทุกคน ใช่ใช่ จะยั่วจะได้เอาคลิปมายันอีก ผมเชื่อว่าทุกคนมีเหตุผลส่วนตัวของเขานะครับ
ส่วนตัวผมไม่โกรธครับ ชิบหาย ขีบล่ะ เมื่อไรจะส่งมา กู้ได้หรือยังคะ กู้ไม่ได้ครับพี่ ขอโทษนะครับ ไหนบอกกู้ได้แน่ๆไงน้องรุดฮัลโหล น้องรุด สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวสิคะ พี่ซีคิดว่าจะได้ข่าวน้องเฟื่องพี่ซีเห็นไหมเนี่ย ไม่น่าเลยอ่ะ ซีแฟนใหม่ของซีอ่ะได้เช็คข่าวหรือยังคะว่าอายุเท่าไหร่ เพราะสายของแม่ส่งข่าวมา บอกว่าอายุยังไม่ถึง18นะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ใช่เรื่องของแม่ไม่พูด เพราะถ้าแม่พูด มันจะอภิมหาโคตรซวยเลยค่ะ เพราะจะโดนข้อหาพรากผู้เยาว์ พี่ซี สม ถึง คว แม่ ร จะไม่พูด แต่ฉันพูดจ้ะ พี่ซีโทรถามสิ ฮัลโหล นี่เราบอกพี่มาตรงๆเลยนะว่าเราอยู่เท่าไหร่อ่ะ19 ฮะ อีก2 ปีจะ19เหรอ นี่เราโกหกพี่เหรอเนี่ย เห็นว่าแม่อ้อยส่งเข้ามาในกลุ่มใหญ่ ว่าโดนถอดงานซีรีส์งานละครที่กำลังจะถ่ายอยู่ด้วย เขาไม่อยากให้ตัวร้ายเนี่ยมีอิมเมจแบบผู้ชายรักผู้ชาย พวกสินค้าที่ต้องการภาพลักษณ์ความเป็นชายแท้ๆเนี่ยก็โดนถอดออกหมดเลย โดนเยอะเลยนะครับ ไม่ธรรมดาเลยน้อง ปัญหาคือสังคมไทยส่วนใหญ่เนี่ยเขายังแยกแยะชีวิตจริงกับชีวิตส่วนตัวไม่ได้คือถ้ามึงเป็นเกย์มันก็ต้องเป็นเกย์ในหนังในซีรีส์ด้วยมึงเป็นเกย์แล้วจะมาจับคู่จิ้นกับผู้หญิงไอ้แบบเนี้ยกูไม่อิน พี่เฟื่อง จีดเนาะ พี่พูดถึงสรุปด้วยอ่ะกรมไม่เป็นไรใช่ไหม ไม่เป็นไรครับ พี่เฟื่อง ผมมีอะไรจะให้ดู พี่จำน้ององุ่นได้ปะ จำได้ เราอยากจะบอกทุกคนว่า เราเคยเจอพี่เฟื่องใจดีกว่าเรามาก เคยมานั่งพับดาวกับเราด้วย อยากจะบอกพี่เฟื่องว่า ถึงแม้ว่าพี่เฟื่องจะเป็นเพศอะไรอ่ะ แต่หนูก็ยังรักพี่เฟื่องเหมือนเดิมนะคะ ขอให้พี่เฟื่องเข้มแข็งนะ หนูเป็นกำลังใจให้สู้ๆนะคะสู้ๆนะ ต่อให้พี่ไปไม่ถึงดวงดาวอะแต่พี่ยังมีผมอยู่เคียงข้างนะน้ำส้มเหรอ น้ำส้ม พี่เฟื่อง แม่สวัสดีครับ สวัสดีจ้ะ พี่ต้องขอโทษน้ำส้มด้วยนะ พี่อ่ะเพิ่งเห็นแชทที่น้ำส้มส่งมาให้กำลังใจพี่ ช่วงเนี้ยแชทเข้ามาเยอะเลยอ่ะ
มันก็เลยดันแชทของน้ำส้มลงไปไกลมากเลย ไม่เป็นไรพี่เฟื่อง แล้วตอนนี้พี่เฟื่องเป็นไงบ้าง พี่ก็เหลือคิวถ่ายหนังยังไม่กี่คิวอ่ะก็จะว่างยาวแหละไว้เราไปเที่ยวต่างจังหวัดกันไหมหนูต้องดูก่อนนะว่าหนูติดงานหรือเปล่าอ่ะ น้ำส้มไม่อยากเจอเฮียใช่ไหมจริงๆที่พี่มาหาน้ำส้มวันนี้เนี่ยพี่อยากจะมาบอกอะไรน้ำส้มอย่างหนึ่งนะน้ำส้มรู้ไหมว่าที่พี่ผ่านเรื่องราวทั้งหมดนี้มาได้อะเป็นเพราะอะไร เพราะอะไรเหรอคะ เพราะว่าพี่มีคนข้างกายที่ดีไง การที่เราจะเจอใครสักคนที่รักเราพร้อมที่จะสู้ไปกับเราปกป้องเราหวังดีกับเรารวมถึงไม่เอาความลับของเราไปเล่าให้คนอื่นฟังเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลยนะแต่พี่เจอแล้วจริงๆน้ำส้มก็เจอแล้วเหมือนกันนะพี่อยากให้น้ำส้มเก็บรักษาเขาไว้ให้ดีนะเหมือนที่พี่ก็จะเก็บรักษากลมไว้ในชีวิตของพี่เก็บไว้ตลอดไปเซนไดย่าโทรมาให้กลับไปแล้วเหรอ Hi เมียของไซมอนเจ้าของเซนไดย่าที่ผ่านมามอลลี่ไปแสวงบุญที่ทิเบตแล้วปล่อยไอ้ไซมอนดูแลเซนไดย่าเพียงลำพังแล้วยังไงวะไซมอนยอมปล่อยให้คนประเทศอื่นโพสต์ภาษาของประเทศตัวเองลงได้เหมือนที่พี่เฟื่องกับแฟนคลับของเขาโพสต์ภาษาไทยลงได้แล้วไงวะมอลลี่กลับมาเจอเข้าก็ไม่แฮปปี้ดิเพราะอะไรเพราะมอลลี่กำลังทำวิจัย AI อยู่ที่ช่วยคัดกรองความหมายของข้อความได้ซึ่งมันต้องใช้คนในบริษัทช่วยกันทำแต่ตอนนี้พวกเราทุกคนวนอยู่กับการไล่อ่านคอมเมนต์แล้วก็ลบคอมเมนต์ข้อความภาษาอื่นๆหมดจนโปรเจกต์พัฒนา AI ไม่ขยับมอลลี่ก็เลยจะยุบภาษาต่างประเทศทั้งหมดมอลลี่ขอให้กูยุติการพักร้อนแล้วกลับไปช่วยคินภาษาหมายความว่ามึงต้องกลับอเมริกาด่วนเลยเหรอใช่ช่วยคืนภาษาแค่ยกเลิกภาษาไปก็จบไม่ใช่ไหมสวัสดีค่ะคุณเฟื่องพาน้องกลมมาเลือกแหวนตามที่นัดไว้ใช่ไหมคะยังไงมึงก็รีบบอกพี่เฟื่องนะเขาจะได้มีเวลาทำใจพรุ่งนี้ผมกลับอเมริกาแล้วแล้วมึงต้องห่างแฟนไม่เศร้าหรอเศร้าทำไมเดี๋ยวกูค่อยแชทหาค่อยวิดีโอคอลหาก็ได้มันไม่เหมือนกับการได้อยู่ใกล้กันหรอกนะมึงยิ่งถ้าเกิดคบกันใหม่ๆน่ะยิ่งโคตรคิดถึงเลยพี่เฟื่องก็เป็นไปตามสเต็ปนะครับผมก็เราเคลียร์ทุกอย่างแล้ว EP หน้าคือการลาจากแล้วเดี๋ยว12ก็ค่อยกลับมาเจอกันใหม่ก็คงจะเป็นแบบนั้นนะฮะผมก็คงหนีไม่พ้นที่จะเกิดการดึงดราม่าใน EP ที่11ก่อนจบนะครับผมว่าตัวละครต้องเดินทางกลับแล้วและจะเป็นยังไงส่วนพี่เฟื่องจะมีอนาคตเป็นยังไงนะครับผมตอนนี้เราดังเดาไม่ออกเลยแต่รู้สึกว่าอนาคตทางวงการบันเทิงปกติแล้วคนที่ประกาศตัวว่าเป็น LGBT เนี่ยและจะเดินสายที่เป็นสายเหมือนพระเอกหรือสายแบบหล่อเท่เหมือนเดิมเนี่ยค่อนข้างจะเป็นไปได้ยากจริงๆในวงการบันเทิงไทยนะฮะฉันก็ต้องรอดูว่าเขาจะ
ทำเรื่องให้มันออกมาเป็นแนวอุดมคติหรือเปล่าว่าเมื่อคนไทยยอมรับทุกอย่างได้แล้วมันจะเป็นในเวไหนหรือถ้าไม่มีแบบนั้นเนี่ยสิ่งที่เขาอยากจะเป็นทางออกให้กับตัวละครอย่างเฟื่องนครเนี่ยจะมาในรูปแบบไหนอยากจะรู้เหมือนกันว่าเรื่องจะให้เขาลงแบบไหนนะฮะเพราะว่าถ้าเรื่องนี้พี่อาจจะพูดถึงหลักความเป็นจริงว่าเมื่อคนคนหนึ่งอ่ะมันมีหลายประเด็นมากเลยว่าทำไมหนึ่งคือการตั้งคำถามก่อนว่าทำไมคนอย่างที่เป็นดาราหรือศิลปินหรือเป็นอะไรก็ตามเนี่ยทำไมต้องออกมาตอบคำถามทุกๆคนออกคำตอบคำถามนักข่าวเพื่ออะไรอย่าลืมนะครับอันเนี้ยบางทีมันเป็นคำถามที่น่าถามแต่บางครั้งทำไมเขาถึงต้องออกมาออกมาถามออกมาตอบคำถามเหล่านี้มันจะมีประโยชน์ที่เหมือนเขาเห็นในฝันเนาะว่าแบบทำไมอยากยุ่งเรื่องอะไรกับกูนะทำไมต้องแบบยุ่งเรื่องของฉันขนาดนั้นอะไรเงี้ยทำไมถึงแบบต้องมีอะไรทำไมต้องมาสนใจเรื่องของฉันขนาดนี้เพราะอะไรฮะเพราะจริงๆแล้วพอคุณเป็นบุคคลสาธารณะครับมันมาคู่กับวงการบันเทิงแล้ววงการบันเทิงมีคนเขียนข่าวบันเทิงอยู่นะข่าวบันเทิงก็ต้องขายข่าวบันเทิงถูกไหมฮะมันจะมีคนที่สนใจเรื่องของคุณอยู่แล้วเพื่อเอาข่าวคุณไปขายในยุคที่ทุกอย่างมันเป็นโซเชียลมีเดียหมดแล้วทุกคนสามารถแค่หยิบมือถือมาแล้วก็ถ่ายเรื่องของคุณได้หมดแล้วทุกคนสามารถทำตัวเป็นนักข่าวสามารถทำตัวเป็นสื่อได้หมดแล้ววันนี้พี่แฮมก็อาจจะกลายเป็นสื่อหนึ่งสื่อก็ได้ที่เป็นสามารถจะถ่ายทอดเรื่องราวของศิลปินดาราท่านใดท่านหนึ่งก็ได้เมื่อทุกคนมีอาวุธอยู่ในมือแล้วทุกคนพร้อมจะใช้มันทุกคนไม่ได้จบด้านสื่อสารมวลชนนะครับแม้กระทั่งคนที่จบสื่อสารมวลชนมาแล้วเป็นนักข่าวยังทำผิดจรรยาบรรณเลยเพราะฉะนั้นหมายความว่าทุกคนไม่ได้มีความรู้หรอกว่าฉันต้องทำสิ่งไหนไม่ทำสิ่งไหนฉันต้องเคารพสิทธิของคนอื่นหรือเปล่าเพราะทุกคนมองว่าในเมื่อฉันเป็นคนถ่ายทอดได้ฉันก็สามารถที่จะถ่ายทอดเรื่องของใครออกไปก็ได้โดยลืมนึกถึงว่าสิ่งนั้นจะกระทบต่อคนที่เราพูดอยู่หรือเปล่าหากสิ่งนั้นเกิดขึ้นกับเราเองจะเป็นแบบไหนบางทีเขาไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นนะฮะเขาต้องการแค่1สนุกหรือ2เขาต้องการคิดว่าสิ่งนี้มันคือประโยชน์มันคือสิ่งที่ทำให้เขาเด่นดังขึ้นมันคือการที่เอาข่าวของคนอื่นมาพูดทำให้เขารู้สึกว่าคนติดตามเขามากขึ้นเมื่อโลกมันหมุนได้แบบนี้มันก็จะต้องมีอย่างน้อย1คนแหละที่อยากจะได้ข่าวแบบนี้ออกไปแล้วก็ไปขายข่าวแบบนั้นแล้วเมื่อมีคนขายข่าวแบบนี้เมื่อมีอุปทานถามว่าอุปสงค์ของคนที่ต้องการเสพข่าวแบบนี้มันมีไหมมันมีอยู่แล้วครับมันมีคนที่อยากรู้เรื่องชาวบ้านเยอะมากกว่าที่คุณคิดแม้คุณจะบอกว่าเรื่องของชาวบ้านไม่ใช่เรื่องของเราก็ตามแต่มันก็มีคนอีก108,900ที่อยากจะรู้เรื่องของชาวบ้านอยู่ดีไม่งั้นข่าวบันเทิงมันคงขายไม่ได้หรอกไม่งั้นมันคงไม่รู้หรอกว่าพระเอกกับนางเอกคู่นี้เขาคบกันเมื่อไหร่พระเอกคู่นี้กับนางเอกคู่นี้เขาจะเลิกกันตอนไหนเลิกกันเพราะอะไรต้องไปสืบกันเพราะว่าต้นตอมาจากอะไรคือมีคนสายเสือกสายเผือกเยอะครับเพราะว่าพอเป็นเรื่องของคนอื่นมันสนุกเสมอเพราะมันไม่ใช่เรื่องของตัวเองพอเป็นเรื่องของตัวเองมันเครียดเรื่องของคนใกล้ตัวมันน่าเบื่อแต่เรื่องของคนอื่นมันสนุกเสมอทำไมถึงเป็นแบบนั้นครับมันจริงๆมันเป็นเรื่องของจิตวิทยาเราคงต้องมานั่งอธิบายกันหรอกนะว่ามันเกี่ยวข้องกับอะไรแต่จริงๆแล้วเอาเป็นว่ามันไม่สามารถที่จะหนีพ้นหรอกว่าที่จะไม่มีคนแบบนี้อยู่บนโลกไม่ว่าต้องเป็นประเทศไม่ต้องเป็นประเทศไทยนะฮะผมเชื่อว่าทุกๆประเทศเป็นแบบนี้หลายๆประเทศก็มีเรื่องแบบนี้มีข่าวนี้วงการบันเทิงสหรัฐวงการบันเทิงต่างประเทศก็มีแบบนี้ครับผมเวลาคุณไปอ่านข่าวบันเทิงเขาก็มีแบบพวกปาปารัชชี่ไปแอบถ่ายเกาหลีก็มีทุกที่มีหมดเพราะฉะนั้นมันจะมีคนพูดถึงคนสาธารณะอยู่แล้วถึงคุณจะไม่อยากพูดถึงก็ตามเพราะฉะนั้นเมื่อมันมีคนแบบนี้อยู่มันก็หนีไม่พ้นหรอกที่คุณจะต้องตอบคำถามเหล่านั้นเพื่อใครสักคนหนึ่งที่เขาอยากรู้เรื่องของคุณแม้กระทั่งคนไม่อยากรู้มันก็อาจจะกลายเป็นอยากรู้หรือแม้กระทั่งคนไม่อยากรู้แต่สุดท้ายมันก็กลายเป็นข่าวให้เขาได้ยินอยู่ดีเพราะฉะนั้นเมื่อตัวของเฟื่องนครเขารู้ในจุดนี้ว่าเขาหนีสิ่งนี้ไม่พ้นถึงให้เขาพยายามหนีแบบไหนมันก็ไม่พ้นอยู่ดีแล้วก็มีคนพยายามจะไปแกะเกาสืบอยู่ดีว่าเขาเป็นอะไรท้ายที่สุดคือบอกความจริงเราเชื่อว่าความจริงคือสิ่งที่ไม่ตายนะฮะความจริงจะเป็นสิ่งที่คุณจะแบบยอมรับมันออกไปแล้วพูดมันออกไปแล้วมันไม่มีใครฆ่าคุณได้ถ้าคุณพูดความจริงในทางที่ดีและสร้างสรรค์นั้นสิ่งที่เฟื่องนครกำลังจะทำคือแบบนั้นคือการที่อยากจะพูดความจริงออกไปว่าผมชอบผู้ชายนะผมเป็นอะไรผมชอบแบบไหนเฟื่องนครรักใครเฟื่องนครรักกรมท่าเฟื่องนครมีแฟนเก่าคือคุณสรุตคือมันมีอีกหลายอย่างที่เขาอยากจะบอกออกไปแต่การจะบอกออกไปเนี่ยสิ่งหนึ่งที่มันต้องการมากที่สุดคือปลายทางและผลลัพธ์มันคืออะไรนะฮะซึ่งเขาเตรียมใจไว้แล้วที่จะบอกออกไปโดยที่เขาเชื่อว่าผลลัพธ์คงไม่ดีกับเขาแน่แหละแต่เขาก็ต้องการพลังงานบวกเหมือนกันหนึ่งในพลังงานบวกที่สำคัญนอกจากแฟนเขาก็คือครอบครัว
เราชอบที่เรื่องพยายามจะบอกว่าครอบครัวคือสถาบันหนึ่งที่สำคัญมากๆให้คนเราผ่านจุดที่มันแย่ไปได้บางทีเราอะไม่ว่าจะเจอเรื่องแย่มาขนาดไหนนะคะถ้าครอบครัวซัพพอร์ตเราอย่างน้อยๆมันเหมือนมีกำลังใจเป็นแบ็กอัพเป็นแบตเตอรี่ที่คอยชาร์จพลังให้เราได้เดินต่อไปนั้นเรื่องพยายามจะให้เห็นว่าจริงๆเฟื่องนครไม่ได้แคร์คนอื่นเลยเขาแคร์ครอบครัวเขาที่สุดแม้กระทั่งอันจะไปแถลงข่าวยังอยากจะบอกแม่เขาให้ทราบก่อนเลยก่อนที่เขาจะบอกให้ประชาชนทุกคนรู้ไม่อยากให้แม่เขารู้จากปากของคนอื่นนั่นคือสิ่งที่เขารู้สึกว่ามันคือสิ่งที่มันมีค่าสำหรับเขาเป็นพลังงานที่ดีสำหรับเขาจนแม่เขาก็รับรู้ในสิ่งนี้จากการที่กรมท่าเลือกที่จะไปใช้วิธีโดยการแอบไปบอกก่อนพอแม่เขารู้ปุ๊บแม่เขาก็เลือกที่จะเป็นพลังงานบวกกับลูกชายของตัวเองโดยการบอกว่าบอกไปเลยใครอยากรู้เรื่องของลูกนั้นก็บอกไปเถอะไม่เป็นไรอย่างน้อยแม่รับรู้และแม่เข้าใจแล้วแค่เนี่ยบางทีลูกก็ต้องการแค่นี้นะคะบางครั้งปัญหาทั้งหมดทั้งมวลมันจะไม่หนักเลยถ้าคนในครอบครัวเห็นว่าปัญหานั้นน่ะเป็นปัญหาที่ไม่ใช่ปัญหาหรือเป็นปัญหาที่พวกคนในครอบครัวซัพพอร์ตสิ่งที่เขากำลังจะเจอหรือว่าเขาก็จะผ่านเรื่องนั้นไปได้อย่างดีและเรื่องนี้ทำให้เห็นแบบนั้นว่าไม่ว่าเขาจะเจอกับอะไรตรงหน้าถ้าครอบครัวโอเคเขาก็โอเคอันนี้คือสิ่งหนึ่งแหละอีกฉากนึงที่ชอบคือชอบที่เขาขอบคุณสรุตนะฮะคือไม่ว่าคนเราจะทำร้ายเรามาแค่ไหนอะครับผมบางทีอะสุดท้ายคำขอโทษและคำขอบคุณ2ประโยคนี้เป็นประโยคคลาสสิกที่ใช้ได้กับทุกคนนะฮะไม่ว่าจะเป็นคำขอโทษไม่ต้องแบบทำเพื่อยังไงมาคำขอโทษคือคำขอโทษอยู่ดีครับแม้ต่อให้คุณพูดขอโทษกี่ครั้งถ้าคุณขอโทษจากด้วยความจริงใจมันก็จะเป็นคำขอโทษที่ดีมากๆอยู่ดีขอบคุณเช่นกันขอบคุณเป็นคำที่พูดง่ายมากแต่บางทีคนเราก็แทบจะไม่พูดใส่กันเลยนะแต่การที่คุณขอบคุณใครสักคนนึงอย่างลึกซึ้งและจริงใจบางทีมันเป็นพลังงานบวกจนกระทั่งคุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสิ่งนั้นมันจะมีพลังจนกระทั่งที่คนที่เขาอยากจะทำร้ายคุณหยุดทำร้ายคุณได้เราเชื่อว่าเป็นแบบนั้นนะในเมื่อจริงๆแล้วว่าต่อให้สรุปจะไม่หวังดีต่อเฟื่องนครขนาดไหนแต่เมื่อเฟื่องนครพูดรู้สึกแบบเฮ้ยเรากำลังทำผิดต่อคนที่เราเคยรักมากเกินไปหรือเปล่าบางทีมันก็สะอึกนะสุดท้ายเขาเลยเลือกที่จะหยุดแล้วก็ไม่ทำสิ่งนั้นต่อสมน้ำหน้าตัวซีมากที่ก็มีคดีพรากผู้เยาว์มาชอบมากที่ได้กลับไปเล่นกับประเด็นที่มันสดๆร้อนๆเนาะก็ถือว่าทำให้เห็นว่าคุณมัวแต่ไปมุ่งทำร้ายตัวคนอื่นจนลืมเรื่องของตัวเองหรือเปล่าว่าตัวเองก็มีช่องโหว่คนอื่นเขาทำร้ายเหมือนกันมัวแต่ไปเล็งทำร้ายเรื่องของคนอื่นอีกจุดหนึ่งที่ชอบมากๆเลยคือชอบการที่วันหนึ่งเราไม่รู้หรอกครับว่าเราจะทำดีไปกับใครบ้างเท่าไหร่ขอให้เราทำดีไว้ก่อนแม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆบางทีมันจะมีค่ามากที่สุดในอนาคตก็ได้ชอบเรื่องของน้ององุ่นที่เขาเคยไปทำดีกับน้ององุ่นเนาะด้วยการที่เหมือนกับว่าช่วยดูแลน้ององุ่นทำพับดาวอะไรกันใส่กระปุกเนาะแล้วก็ทำแบบนั้นไปเพราะมันจบไปมันเหมือนจะเป็นเรื่องที่ใช้พลังงานประมาณนึงหรือเป็นความดีที่รู้สึกว่าบางคนอาจจะอิกนอร์และผ่านไปก็ได้แต่พอคุณได้ลงมือทำครับคุณไม่รู้เลยว่าสิ่งนั้นมันทำให้คนน่ะมันกลับเป็นพลังงานบวกกับคุณไม่มากก็น้อยบางครั้งแค่เราทำความดีครั้งเดียวนะครับหรือทำความดีกับใครสักคนหนึ่งแค่โมเมนต์เดียวเขาอาจจะมีค่าสำหรับเขาในโมเมนต์นั้นก็ได้แล้วพลังงานที่เขาจะให้เรากลับมาหรือสิ่งตอบแทนที่ให้เรากลับมาอาจจะมหาศาลเกินกว่าที่จะคาดคิดก็ได้เมื่อวันนั้นเราต้องการพลังจากเขาโดยที่เราคาดไม่ถึงก็ได้เราเชื่อว่าเดี๋ยวแฟนคลับอีกหลายคนจะสนับสนุนสิ่งที่ตัวของเฟื่องนครกำลังทำอยู่นะครับผมทำให้เฟื่องนครสามารถจะกลับมายืนในวงการได้อย่างเต็มภาคภูมิเพราะเขาเป็นคนดีจริงๆอันนี้อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องที่เราว่าสำคัญมากๆเหมือนกันว่าวงการบันเทิงไทยเขารับได้หรือยังว่าถ้าศิลปินผู้ชายจะเป็นเกย์เราเชื่อว่าเขารับได้นะครับผมแต่รับได้ในรูปแบบไหนเท่านั้นเองถ้ารับได้ในรูปแบบที่เขาไม่ต้องเป็นเล่นบทที่เป็นพระเอกเราว่าเขาโอเคนะถ้าไปในทางนักร้องก็อาจจะโอเคถ้าไปในวงการบันเทิงที่เป็นตลกโปกฮาเอนเตอร์เทนเมนต์อื่นๆเอนเตอร์เทนเนอร์อื่นเราว่าเขาโอเคแต่มันจะมีบทบางบทที่มันถูกล็อกเอาไว้ที่ว่าถ้าสมมติเกย์ไปเล่นเนี่ยเราว่าเมืองไทยอาจจะยังรับไม่ได้เช่นพระเอกเป็นต้นนะครับผมหรือบทบางบทที่มันต้องเป็นบทผู้ชายแท้ๆเลยที่เขามองภาพไปแล้วคนตรงนี้ต้องเป็นบทชายแท้มาเล่นแต่สุดท้ายคุณได้เกย์มาเล่นมันก็สร้างความไม่น่าเชื่อถือให้กับบทนั้นอยู่ดีแล้วก็มีคนคิดแบบนั้นด้วยไม่ใช่แค่ไม่คนคิดว่าคือบางครั้งคนทุกคนไม่ได้มองว่านี่เป็นเรื่องของการแสดงครับไม่ว่าเพศไหนก็แสดงได้แต่ถ้าพูดกับกันว่าไม่ว่าเพศไหนก็แสดงได้หมายความว่าคุณสามารถที่จะเอาผู้หญิงไม่ว่าจะเป็น LGBT หมวดไหนก็ตามนะครับผมมาเล่นในบทของผู้ชายได้แล้วสิ่งนั้นมันจะเวิร์ก
สิ่งนี้มันเคยเกิดขึ้นในฝั่งอเมริกามาแล้วนะครับฮอลลีวูดก็เหมือนกันที่เขาเรียกว่าโวกอะครับผมไม่ควรจะเอาคนผิวสีมาเล่นในบทที่เป็นคนผิวขาวหรือคุณจะเอาคนที่เป็นเพศต่างเพศมาเล่นในบทที่เป็นเพศดั้งเดิมที่ไม่ใช่เพศนั้นสุดท้ายแล้วถามว่าเวิร์กไหมมันอาจจะเวิร์กกับคนบางคนแต่ในคนส่วนใหญ่ถ้าบทมันไม่ใช่มันก็คือไม่เวิร์กอยู่ดีครับงั้นคือสิ่งที่ผมกำลังจะบอกคือว่าบางครั้งอ่ะมันก็มีบริบทของมันอยู่มันไม่ใช่ว่าการเปิดกว้างให้กับทุกเพศและทุกเพศจะต้องเล่นในทุกๆบทได้มันก็ไม่ใช่เพราะมันมีภาพลักษณ์มีภาพจำติดตัวของตัวละครตัวนั้นอยู่เช่นพระเอกที่มันโคตรจะแมนมากๆเลยเป็นแบบนายทหารมาดแมนมันมีภาพของคาแรคเตอร์อะไรบางอย่างอยู่แหละครับที่ต้องเป็นชายแท้เท่านั้นแต่ถ้าคุณเอาคนที่เป็นเกย์มาเล่นเมื่อเขารู้แล้วว่าคุณเป็นเกย์นี่นาแล้วคุณไม่เล่นต่อให้คุณจะมีลุคแมนแค่ไหนก็ตามในเมื่อเขารู้สเตตัสคุณแล้วอ่ะความเชื่อถือในบทนั้นอ่ะมันก็ลดลงไปเพราะเขารู้สึกว่ามันไม่ใช่ผู้ชายจริงๆนี่หว่าที่มาเล่นบทนี้มันขึ้นกับความรู้สึกคนเพราะอย่าลืมนะคะความบันเทิงมันชื่อว่าบันเทิงสื่อบันเทิงทั้งหมดมันก็คือสื่อบันเทิงนะครับผมละครมันสร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเพราะฉะนั้นน่ะคุณต้องยึดความบันเทิงหรือความสร้างสรรค์หรือตอบโจทย์หรือทำขึ้นมาเพื่อให้คนมีคนดูเป็นขั้นแรกงั้นเรื่องของเพศเรื่องของอะไรมันเป็นขั้นที่2เพราะฉะนั้นสิ่งที่คนจะสนใจมากกว่าคือเขาต้องมองว่าคนคนนั้นเหมาะกับคาแรคเตอร์นั้นจริงๆหรือเปล่างั้นการที่จะเหมาะกับคาแรคเตอร์นั้นมันมีเรื่องของและอัตลักษณ์ทางเพศเข้ามาเกี่ยวข้องมันมีเรื่องของความสามารถทางการแสดงเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นแค่ความสามารถทางการแสดงเฉยๆมันอาจจะไม่ได้อัตลักษณ์มันอาจจะเกี่ยวด้วยนะครับผมอันนี้ผมไม่ได้มองแค่บริบทคนไทยนะเราว่าอีกหลายๆประเทศทั่วโลกก็เป็นคล้ายๆแบบนี้ที่เขายังไม่ได้เปิดกว้างในเรื่องนี้หรืองั้นเมื่อมันเป็นแบบนั้นเราจะบังคับให้โลกมันเปลี่ยนตามความคิดเรามันคงต้องค่อยๆเปลี่ยนแหละครับมันคงไม่ใช่จะเปลี่ยนในเร็ววันเราเชื่อเนื่ออย่างฮอลลีวูดก็ไม่ใช่นักแสดงที่จะเป็น LGBT จะสามารถที่จะยืนอยู่ในบทของการแสดงที่เป็นผู้ชายแท้ๆได้แบบไปแบบดีเปรี้ยงๆเหมือนกันเรารู้สึกว่ามันก็มีหลายคนที่เล่นได้แต่ถามว่ามันทำออกมาได้ดีไหมทำได้ดีแต่ถามว่าเป็นที่ยอมรับในวงกว้างไหมมันอาจจะเป็นอยู่ในงานรางวัลงานที่เป็นงานที่ดีถามว่ามันแมสระดับทำเงินไหมก็อาจจะไม่ใช่มันอาจจะมีน้อยมากๆที่จะเป็นแบบนั้นซึ่งความว่าน้อยขนาดนั้นหมายความว่ามันเป็นแค่ไม่กี่ 0.00% เมื่อเทียบกับวงการบันเทิงทั้งโลกนะฮะเพราะฉะนั้นถามว่าความเปิดกว้างนั้นมันมีไหมมันมีแต่มีพื้นที่ให้กับคนเหล่านั้นมากน้อยแค่ไหนอันนี้เราบอกไม่ได้เลยงั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวของเฟื่องนครมันคือสิ่งที่บางทีมันก็หนีไม่พ้นครับในเมื่อคนส่วนใหญ่เขายังคิดแบบนั้นก็ต้องยอมรับในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นตามมาในเมื่อคุณจะยอมรับว่าคุณเป็นอะไรแต่ทีนี้มันมีช่องทางของมันไหมนี่แหละเราอยากจะเห็นว่าเขาจะพาเฟื่องนครออกไปในเวไหนอุดมคติจ๋าเลยไหมว่าสุดท้ายแล้วเฟื่องนครยังกลับมารับบทเป็นพระเอกในทุกเรื่องเหมือนเดิมหรือเขาจะไม่ไปในเวนี้แล้วแต่ไปในเวอื่นแทนอันนี้เราก็ไม่แน่ใจจริงๆวงการบันเทิงเราตอนนี้มันเริ่มมีแล้วนะฮะนักแสดงที่เป็น LGBT เริ่มจะเข้ามารับบทพระเอกได้มากขึ้นแล้วหรือเริ่มจะเล่นบทพระเอกได้แล้วแต่ถามว่ามันแบบมีกระแสดีมากไหมก็อาจจะยังไม่อันนี้พูดตามตรงนะครับผมถ้าถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้เริ่มเห็นภาพแล้วนะครับผมก็ต้องรอดูต่อไปว่าจะเป็นยังไงเนาะเพราะคนก็ต้องเรียนรู้เติบโตไปเรื่อยๆตามสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะฮะแล้วถามว่าเขาสามารถพูดได้เต็มปากไหมว่าผมเป็นเกย์นะและผมจะรับบทพระเอกเราเชื่อว่าในวงการบันเทิงไทยยังไม่แบบนั้นหมายความว่าอะไรหมายความว่าเขาอาจจะมีสิทธิ์แหละหรือคนชั่วไปคิดว่าเขาเป็นแหละและเราคิดว่ามันก็อาจจะเป็นจริงๆด้วยแต่เขาไม่ได้พูดออกมาจากปากว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งนะฮะผมเข้าใจนะมันเป็นเรื่องของเพศสภาพเรื่องของอัตราทางเพศมันเป็นเรื่องส่วนตัวส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นคุณไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องส่วนตัวตรงนี้พอรู้แล้วมันไม่ทำให้ประเทศจนรวยขึ้นเหมือนที่ตัวของกรมท่าบอกมันไม่ทำให้โลกมันดีมากขึ้นมันไม่ทำให้ทุกอย่างมันประเทศมันพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือมันไม่ใช่กับการแค่รู้ความจริงว่าเขาเป็นหรือไม่เป็นแต่คนมันจะมีความรู้สึกลึกๆแหละว่าคนนี้เป็นแน่นอนหรืออาจจะเป็นแต่ตัวนักแสดงเองก็อาจจะไม่ได้กล้าบอกมาเต็มที่เต็มปากเต็มคำเพราะเมื่อคุณบอกไปแล้วเนี่ยคำพูดเป็นนายทันทีเมื่อคุณบอกว่าคุณเป็นมันคือเป็นแต่ถ้าคุณบอกคุมเครือคุณบอกแบบเอาแน่เอานอนไม่ได้มันก็ยังไหลลื่นไปแบบนั้นว่าตกลงเป็นหรือไม่เป็นการตั้งคำถามไปเรื่อยๆมันทำให้คุณมีช่องว่างหรือช่องโหว่ในการที่จะรับ
บทบาทหน้าที่การแสดงหรือบทบาทของพรีเซนเตอร์ต่างๆได้อยู่โดยที่มันแบบยังคุมเครือไปแบบนี้ซึ่งเราว่าตรงเนี้ยยังเป็นช่องโหว่ที่ใช้ได้นะครับผมในวงการบันเทิงไทยแต่สำหรับเฟื่องนครเนี่ยไม่ได้แล้วเพราะมันบอกไปเต็มๆแล้วว่าเราเป็นเกย์หรือคนที่เป็นผู้ชายที่ชอบผู้ชายเพราะฉะนั้นมันค่อนข้างจะยาก ก็เลยอยากรู้ว่าเนี่ยซีรีส์จะพาเราไปทางไหนซึ่งเราสำหรับเป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนมากๆนะฮะและเป็นประเด็นที่เราว่าวงการบันเทิงไทยก็ยังย่ำอยู่ตรงนี้อีกสักพักเลยแหละกว่าจะพ้นจุดแบบว่าคนที่จะยอมรับเรื่องพวกนี้แบบจริงจังไปได้เพราะว่าเรามีหลายเจเนอเรชันในสังคมเนาะไม่ใช่ทุกเจเนอเรชันไม่ใช่ทุกๆคนจะรับได้แม้แต่ในเจเนอเรชันเดียวกันก็ไม่ใช่ทุกคนจะรับเรื่องนี้ได้เราอย่ามาพูดในเรื่องอุดมคติมากจนเกินไปแม้เราอยากจะให้โลกมันกลายเป็นสิ่งที่มันดีกว่านี้หรือภาพลักษณ์ของวงการบันเทิงมันดีขึ้นกว่านี้เพราะในเมื่อสุดท้ายตอนนี้ประเทศไทยมันมีส่วนลดเท่าเทียมแล้วเนาะทุกอย่างมันเป็นการยอมรับกันแล้วแต่สุดท้ายส่วนลดเท่าเทียมมันคือกฎหมายรูปแบบหนึ่งในการให้ทุกคนเท่าเทียมกันประโยชน์ที่เขาบอกว่าทำไมเป็นผู้ชายไม่เห็นต้องออกมาประกาศเลยว่าผมเป็นผู้ชายนะหรือขอโทษต่อสังคมว่าผมเป็นผู้ชายหรือเปล่าแต่เป็นคนเป็นเกย์ต้องออกมาขอโทษด้วยเราชอบประโยคนี้มากๆรู้สึกว่ามันจริงที่สุดแต่ในเมื่อคุณเป็นแบบนั้นก็ต้องยอมรับเหมือนกันว่าคนที่มองคุณเขาจะคิดแบบไหนนะฮะในเมื่อสังคมตอนนี้กำลังเปลี่ยนไปสู่สังคมของสมรสเพศเดียวกันได้สมรสเท่าเทียมได้แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าคนทุกคนจะคิดแบบเดียวกันถูกไหมฮะคนทุกคนเขาเปิดกว้างกับเรื่องนี้ก็จริงนะครับผมแต่สุดท้ายลึกๆเขาอาจจะไม่ได้คิดในแบบนั้นในทุกๆมุมก็ได้หมายความว่าฉันก็ไม่ติดนะที่จะแต่งงานเพศเดียวกันได้ถ้าถามว่าฉันชอบไหมฉันก็ไม่ได้ชอบจริงๆเรื่องนี้มันซิมเปิลมากเลยครับลองเดินไปถามผู้หญิงก็ได้นะครับผมหรือทุกๆผู้ชายก็ได้ทุกคนเลยที่คุณรู้จักเดินไปถามเลย100 คนผมเชื่อว่าถามว่าทุกคนรู้จักซีรีส์วายไหมถ้าในเจเนอเรชันเดียวกันจะบอกว่าอ๋อรู้จักซีรีส์วายคืออะไรถ้าถามเจเนอเรชันที่แก่ขึ้นอาจจะไม่รู้จักแล้วแต่ถามว่าซีรีส์วายคืออะไรเขาอาจจะบอกโอเครู้จักถ้าถามว่า100 คนนี้มีคนดูซีรีส์วายไหมกี่คนผมว่าอาจจะทัก 10-20% ที่ดูซีรีส์วายและใน 10-20% เนี่ยเขารับได้ไหมที่คนนี้จะเป็นเพศอะไรคนนี้ต้องคนที่เป็นเกย์มารับบทผู้ชายเขารับได้ไหมเราเชื่อว่าก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆอีกนะฮะแล้วถามว่าคนที่ 80% เนี่ยเขารับได้ไหมที่มีเรื่องพวกนี้อยู่ในสังคมเขาอาจจะรับได้เขาเปิดกว้างแล้วไงแต่ถามว่า80 คนนี้เขาอยากจะมาดูไหมเขาอาจจะไม่ดูก็ได้ซีรีส์วายเขารู้สึกว่าโอ๊ยอะไรอะรับไม่ได้มันจะเจอประโยชน์แบบนี้จริงๆนะฮะถ้าไม่เชื่อลองไปถามดูรู้สึกว่าทุกคนก็เข้าใจเพราะว่าคำว่ารับได้ยอมรับได้แต่ดูได้หรือเสพได้มันต่างกันนะฮะคนเราต้องใช้ความรู้สึกที่มันไม่เหมือนกันนะฮะหมายความว่าเราอะรู้แหละผู้ชายผู้หญิงคนเนี้ยผู้ชายคนนี้เจ้าชู้มากเลยผู้หญิงคนเนี้ยเป็นเด็กคนดีถามว่าเรายอมรับได้ไหมที่เขามาแสดงเป็นพระเอกนางเอกด้วยกันรับได้ถามว่าดูไหมไม่อยากดูอ่ะเกลียดขี้หน้าผู้ชายคนนี้มันคล้ายๆกันฮะมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่บางทีมันมีเส้นบางๆกั้นอยู่ระหว่างความว่ารับได้กับรับได้แบบไหนรับได้แบบทุกอย่างเลยโอเพนทำได้ทุกอย่างหรือรับได้แค่รู้ว่ามันคือสิทธิ์ที่คนควรได้มันคือสิ่งที่โลกเปิดกว้างแล้วเราเข้าใจแล้วเราเห็นภาพแต่ถามว่าเราอยากจะเข้าไปดูมันไหมไม่คือกันครับมันอันเนี้ยคือสิ่งที่มันเปรียบเทียบได้ง่ายๆเลยมันถามว่าเฟื่องนครเป็นพระเอกที่เป็นเกย์คนรับได้ไหมรับได้แต่ถามว่าถ้าเขาเล่นเป็นพระเอกคุณจะดูไหมก็อาจจะไม่นี่คือความปกติของโลกแล้วก็เป็นสิ่งที่ต้องยอมรับมันให้ได้แต่ถามว่ายอมรับได้แบบไหนยอมรับแบบให้เรียนรู้และปรับและค่อยเป็นค่อยไป learning ทำให้คนได้เรียนรู้ตามไปด้วยไม่ใช่แค่เราเรียนรู้คนเดียวเนาะเราควรให้คนอื่นเรียนรู้สิ่งนี้ตามไปด้วยแล้วสังคมจะได้ยกระดับไปพร้อมๆกันแต่มันคงจะใช้เวลาสักพักนึงแหละไม่ใช่ตอนนี้เวลานี้แต่เชื่อว่าในอนาคตมันคงจะดีขึ้นเรื่อยๆกว่านี้แน่นอนก็ประมาณนี้นะครับผม EP นี้คิดว่า EP นี้ก็คงจะจบในแบบที่รู้สึกว่ามันแฮปปี้ในเวของมันแล้วนะครับผมตัวละครทำหน้าที่ของตัวเองได้เต็มที่ที่สุดแล้วแล้วก็เราชอบการมองบวกของตัวเฟื่องนครมากๆนะเวลาเขาคุยกับตัวของกรมท่าจริงๆกรมท่าถามว่าผิดไหมผิดนะที่เขาเป็นคนตั้งต้นที่ทำให้ตัวเองเป็นคนไม่เมาแม้ตัวของเฟื่องนครจะเตือนแล้วสุดท้ายเฟื่องนครเลยต้องมารับตัวเขาไปจนเป็นข่าวต้นตอจนถึงแบบสุดท้ายมาถึงวันนี้จนเฟื่องนครต้องมาบอกว่าฉันเป็นคนที่ชอบผู้ชายแต่ถามว่าเขาเป็นคนที่มองบวกมากๆจนเขามองว่าเฮ้ย
สิ่งที่มันผิดมันเกิดจากหลายองค์ประกอบนะมันไม่ใช่เกิดจากแค่น้องกรมท่าผิดอยู่คนเดียวมันมีหลายๆองค์ประกอบที่มันก่อรวมกันจนมันเป็นความผิดในครั้งนี้เพราะฉะนั้นคุณจะโทษแค่ตัวของกรมท่าเดียวไม่ได้ชอบมากๆที่เขาทำให้แฟนของเขาได้รู้สึกดีว่าเขาไม่ได้คนที่ผิดนะอย่างน้อยๆมันมีหลายๆคนที่ต้องรับผิดชอบในเรื่องนี้ทางที่จริงคุณจะมองแบบเนกาทีฟก็ได้นะมองเป็นลบก็ได้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็เพราะว่าตัวของกรมท่าเป็นคนทำก็ได้ชอบความน่ารักของเฟื่องนครตรงนี้แหละก็ถือว่าเป็น EP ที่จบอย่างแฮปปี้ลงตัวในเรื่องของข่าวนะครับผมแต่ในชีวิตของพวกเขายังไม่รู้ต้องรอดูอีก2 EP แล้วกันว่าจะเป็นยังไงต่อไป EP หน้าคือการทดสอบว่าห่างกันจะรักกันได้แค่ไหนแล้วสุดท้าย EP 2คือเส้นทางในอนาคตของแต่ละคนจะเดินไปแบบไหนก็รอติดตาม2 EP สุดท้ายนะครับผมส่วน EP หน้าพี่แฮมไปทำเลสิกพี่แฮมไม่แน่ใจพี่แฮมจะรีแอคได้หรือเปล่านะครับผมก็เดี๋ยวขอดูหน่อยนะครับว่าสายตามันจะปรับกับแสงได้ไหมแล้วมันจะเจ็บหรือเปล่าถ้าโอเคก็เหมือนเดิมครับเจอกันทุกๆวันเสาร์นะครับผมแต่EP หน้าวันหยุดเนาะไม่แน่ใจเขาจะฉายหรือเปล่าก็รอดูแล้วกันถ้าฉายก็อาจจะเจอกันวันเสาร์นะครับโอเควันนี้ประมาณนี้ขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเดี๋ยวจะได้เสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย